สวัสดีครับพบกับไทยดีรีวิวอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันตัวนี้ฮะ Fuji X-E1 ผมขออนุญาตเท้าความไปเมื่อต้นปีนี้นะครับปี 2012 ทางบริษัท Fuji ได้ออกกล้องรุ่นพรีเมียมมา1ตัวนะครับด้วยเทคโนโลยีหลายๆอย่างของทางบริษัท Fuji เองโดยเฉพาะตัวเซ็นเซอร์ที่ชื่อว่า X-Trans CMOS นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้มีความคมชัดสูงมากฟูจิได้ใส่จุดดีลงไปไม่ว่าจะเป็นวิวไฟเดอร์ที่เป็นไฮบริดไม่ว่าจะเป็นบอดี้แมกนีเซียมใส่ลงไปหลายอย่างในตัว X Pro 1ทำให้ X Pro 1เป็นกล้องที่คุณภาพดีแล้วก็แต่ว่าอย่างที่บอกฮะไม่ว่าจะเรื่องราคาหรือเรื่องสเปคเนี่ยต้องบอกเป็นกล้องพรีเมียมคราวนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือฟูจิเอาข้อดีของ X Pro 1ไม่ว่าจะเป็นตัวเซนเซอร์จะเป็นตัวโปรเซสเซอร์ต่างๆมาผลิตเป็นกล้องอีกรุ่นหนึ่งนะครับทำให้บอดี้มีขนาดเล็กลงและราคาย่อมเยาวลงแต่คุณภาพของภาพยังเท่า X Pro 1เหมือนเดิมเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกล้องตัวนั้นกันฮะ Fuji X-E1 ในตอนนี้เราจะมาคุยเรื่องสเปคของตัว Fuji X-E1 กันนะครับแต่ก่อนที่จะไปคุยถึงเรื่องสเปคเนี่ยผมมีเรื่องที่อยากจะมาคุยกันก่อนเพราะจุดเด่นของ Fuji X-E1 คือคุณภาพของภาพฮะภาพมีความคมแล้วก็ให้รายละเอียดได้ดีมากถ้าเทียบกับกล้องที่อยู่ในระดับเดียวกับ Fuji X-E1 แล้วที่ผมเคยทดสอบมาเนี่ยผมต้องบอกเลยว่า Fuji X-E1 เป็นกล้องที่ให้ภาพได้คมชัดที่สุดเบื้องหลังของความคมชัดของภาพมาจากตัวเซ็นเซอร์ที่ Fuji เป็นคนออกแบบเองชื่อว่า X-Trans CMOS Sensor ก็เลยอยากจะเอาตัว X-Trans CMOS Sensor มาทำความรู้จักกันก่อนที่จะพูดถึงเรื่องสเปคกล้องนะครับผมขออนุญาตเอาเซ็นเซอร์ของกล้องดิจิตอลมาขยายขึ้นมาจนถึงระดับพิกเซลกันในแต่ละพิกเซลเนี่ยจะมีฟิลเตอร์สีอย่างที่เห็นอยู่ในภาพเราเรียก Color Filter Area จะแบ่งกันเป็นกลุ่มๆฮะปกติแล้วโดยดั้งเดิมเลยจะแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มละ4พิกเซลปัญหาของ Color Filter Area แบบดั้งเดิมก็คือบางทีถ้าเราไปถ่ายภาพเนี่ยนะครับมันจะเกิดอาการที่เรียกว่าโมเรหรือว่าลายตาเสือผู้ผลิตกล้องดิจิตอลเนี่ยจำเป็นจะต้องแก้ปัญหาตรงนี้โดยการที่ใส่ฟิลเตอร์เข้าไปด้านหน้าเรียกว่า low pass filter หรือว่า anti aliasing filter เพื่อทำให้ภาพซอฟต์ลงพอภาพซอฟต์ลงเนี่ยก็จะทำให้ลดความคมชัดไปด้วยแต่ก็ต้องใส่เข้าไปจุดเด่นของ X-Trans CMOS Sensor ก็คือ Fuji ออกแบบตัว Color Filter Area ใหม่ครับเป็นกลุ่มละ36พิกเซลนะครับระหว่างจะเห็นว่าการวางตัว Color ในของแต่ละพิกเซลเนี่ยก็จะมีความแตกต่างไปการออกแบบของ Color Filter Area แบบใหม่ทำให้ลดอาการโมเรหรืออาการลายตาเสือได้โดยไม่จำเป็นต้องใส่ Anti Aliasing Filter ทำให้ภาพเนี่ยค่อนข้างคมชัดนอกจากนั้นการที่ไม่มี Anti Aliasing Filter ทำให้ระยะของชัตเตอร์สามารถเข้ามาใกล้เซนเซอร์ได้มากขึ้นทำให้ระยะของชิดเลนที่สุดท้ายของเลนเนี่ยนะครับเข้ามาใกล้เซนเซอร์ได้มากขึ้นรวมถึงสามารถมีขนาดใหญ่ขึ้นการเข้ามาใกล้เซนเซอร์ได้มากขึ้นจะทำให้คุณภาพของภาพมีความคมชัดมากขึ้นการที่เลนส์ที่สุดท้ายมีชิ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยนะครับก็จะทำให้คุณภาพของภาพที่ขอบภาพเนี่ยมีคุณภาพดีขึ้นนี่คือเบื้องหลังหรือว่าเป็นจุดที่เด่นมากของ Fuji X-E1 โอเคครับเรารู้จักกับ X-Trans CMOS Sensor ไปแล้วคราวนี้เราลองมาดูสเปคของกล้องตัวนี้กันบ้างนะครับตัว X-E1 เนี่ยใช้เซนเซอร์อย่างที่บอกว่าเป็น X-Trans CMOS Sensor ขนาด APS-C ไซส์นะครับมีความละเอียดทั้งหมด16ล้านพิกเซลนะครับรองรับความไวแสงตั้งแต่200จนถึง6,400แต่ถ้าในโหมด Expansion เนี่ยก็สามารถมีความไวแสงได้ตั้งแต่100จนถึง 25,600 แต่อย่างไรก็ดีผมแนะนำให้ใช้ในโหมดปกติมากกว่าเพราะว่าจะได้คุณภาพของภาพที่ดีกว่ามีช่องมองภาพแบบ EVF หรือ Electronic Viewfinder คือมองเข้าไปข้างในเนี่ยจะเป็นจอภาพเล็กๆตัวจอภาพเนี่ยเป็น OLED ความละเอียดถึง2ล้านพิกเซลเรียกว่าละเอียดมากฮะครั้งแรกที่ผมเห็นตัวจอภาพเนี่ยผมนึกถึงตัว Retina Display ของ iPhone เลยเพราะว่าตัวหนังสือเนี่ยเราไม่เห็นเป็นพิกเซลอีกแล้วครับเราเห็นเป็นตัวแบบสมูทเป็นเส้นเรียบๆสวยๆเลยใน Fuji X-E1 เนี่ยนะครับตัวประมวลผลเนี่ยจะใช้โปรเซสเซอร์ที่ชื่อว่า EXR Processor Pro มีประสิทธิภาพจะสูงกว่า EXR Processor รุ่นปกติแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์มีระบบทำความสะอาดด้วย Ultrasonic Fuji X-E1 สามารถถ่ายนอกจากถ่ายภาพแล้วก็ยังสามารถถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับการถ่ายวิดีโอเนี่ยมีทั้งโหมดออโต้แล้วก็โหมดเซมิออโต้ก็คือโหมดออโต้ก็กล้องจัดการถ่ายทุกอย่างนะครับถ้าเป็นเซมิออโต้กล้องจะอนุญาตให้สามารถควบคุมความชัดตื้นชัดลึกของภาพได้ด้วยเมื่อเทียบกับตัว Fuji Pro 1 แล้ว
สิ่งที่แตกต่างกันก็คือตัว XC1 จะมี Flash Pop-up ในตัวนะครับแล้วก็ช่องมองภาพตอนนี้สามารถที่จะปรับแก้สายตาสั้นสายตายาวได้แบบง่ายๆแล้วฮะมีตัวหมุนข้างๆมีจอภาพที่ในตัว Fuji Pro 1เนี่ยจะมีขนาด3นิ้วความละเอียด1ล้านพิกเซลแต่ว่าตัว XC1 จะเป็นเนื่องจากบอดี้เขาเล็กกว่าตัวจอก็จะเล็กลงมานิดนึงจาก3นิ้วเหลือ 2.8 นิ้วนะครับแล้วก็ความละเอียดเนี่ยจะเป็น 400,000 พิกเซลแต่คุณภาพของภาพหรือว่าสีสันการมองเนี่ยอยู่ในขั้นดีนะครับโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับกล้องที่อยู่ในรุ่นเดียวกันแล้วผมก็ว่ามันก็สูสีช่องมองภาพของ XC1 ถ้าเทียบกับตัว Pro 1นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็น EVF แต่ตัว Pro 1จะเป็นแบบ Hybrid เช่นเดียวกันนะฮะไม่คิดว่าจะเป็นข้อเสียอะไรเพราะว่าการไปเทียบกับ Pro 1เนี่ยก็คือเราเทียบต้องบอกว่าเราเทียบข้ามรุ่นนะครับเป็นกล้องที่รุ่นใหญ่กว่าแต่ถ้าเกิดเราเทียบในกล้องที่มีราคาระดับเดียวกันหรือกล้องที่อยู่ในช่วงเดียวกันเนี่ยการมองผ่าน EVF ก็จะเหมือนกับกล้องตัวอื่นที่เป็น EVF อย่างเดียวเช่นกันกล้อง Fuji E1 จะเป็นกล้องที่สามารถถอดเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับตัวเมาส์เลนส์เนี่ยจะเป็นตัวเมาส์เลนส์แบบใหม่ที่ Fuji ออกแบบขึ้นเรียกว่า X Mount นะครับก็จะใช้เป็นเลนส์ของทาง Fuji เลยนะฮะรวมถึงตัวนี้ด้วยครับ 18-5 ที่เพิ่งออกมาใหม่ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันในรายละเอียดตอนท้ายแต่นอกจากตัว X Mount แล้ว Fuji ออกอะแดปเตอร์ชื่อว่าM Adapter เราสามารถเอาอะแดปเตอร์ตัวนี้มาใส่ที่ X Mount ของ Fuji แล้วเราจะใช้เลนส์คุณภาพสูงอย่างเลนส์ไลกาได้เมื่อเราใช้ตัวเลนส์ไลกาแล้วจะมีเมนูเพิ่มเติมให้สามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆที่เกี่ยวกับเลนส์นะครับสามารถแก้ distortion ที่เกิดจากเลนส์แต่ละตัวสามารถที่จะใส่โปรไฟล์ของเลนส์เข้าไปใน EXIF ไฟล์ได้มาคุยถึงเรื่องคุณภาพของภาพกันบ้างนะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปหลายทีแล้วว่าจุดเด่นมากของ Fuji X-C1 ก็คือเรื่องคุณภาพของภาพดังนั้นเนี่ยก็คงต้องขอพูดอีกทีหนึ่งว่าในกล้องระดับเดียวกัน Fuji X-C1 ให้คุณภาพที่ดีกว่าเพื่อนไวท์บาลานซ์ของเขาเนี่ยดีมากนะครับตัว ISO ก็ดีมากอีกเหมือนกันถ้าเทียบกับกล้องตัวอื่นเนี่ยผมต้องบอกว่าผมอาจจะใช้ที่ ISO 400 หรือ 800พอเริ่มเป็น 1,600 เนี่ยผมเริ่มลังเลแต่กับ Fuji X-C1 เนี่ยนะครับผมบอกเลยครับว่า 1,600 ก็ใช้ไปได้เลยสบายใจนะครับภาพที่ได้ยังสวยอยู่ในกระทู้ที่รีวิวกล้อง X-C1 เนี่ยนะครับผมจะมีไฟล์ต้นฉบับของ X-C1 ที่ถ่ายในมุมเดียวกันตั้งแต่ ISO 200 400 800 1,600 ไล่ไปจนถึง 6,400 ลองดูได้เลยครับขนาดไฟล์ที่ 6,400 เนี่ยยังเรียกว่าเนียนมากนะครับที่ได้ ISO 3,200 หรือ 1,600 เนี่ยใช้ได้แบบไม่ต้องลังเลมากถ้าอยากใช้ได้เลยนะอันนี้เป็นจุดเด่นของ X-C1 จริงๆในเรื่องของคุณภาพของภาพแล้วก็เรื่องออโต้ไวบาลานซ์